สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง Food Health Variety นำเสนอเมนูซุปมะเขือส่วนประกอบก็ประกอบด้วยพริกหอมกระเทียมมะเขือเทศนำมาคั่วให้หอมนะคะมะเขือแล้วก็นำไปต้มให้สุกแล้วก็น้ำปลาร้านะคะที่เป็นเครื่องปรุงซอสปรุงรสเมื่อเราคั่วเสร็จแล้วเราก็นำมาโขลกให้ละเอียดนะคะนำพริกหอมกระเทียมเมื่อโขลกละเอียดแล้วเราใส่มะเขือที่ต้มสุกแล้วใส่ลงไปโขลกรวมกันให้เข้าเนื้อกันหลังจากนั้นเราโขลกได้มะเขือละเอียดแล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วก็ปรุงรสตามชอบแล้วก็โรยด้วยใบหอมสาระแหน่ก็เป็นอันเสร็จนำมารับประทานได้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Food Health Variety ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะคะเพื่อไม่พลาดเมนูเด็ดๆในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ